โรค LD คืออะไรอาการเป็นอย่างไรมีทั้งหมดกี่ประเภทคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับทุกๆคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรค LD กันครับเราหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อโรค LD กันมาแล้วเราอาจจะสงสัยว่าโรค LD เนี่ยคืออะไรอาการเป็นอย่างไรมีทั้งหมดกี่ประเภทแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเราเนี่ยเป็น LD ไหมนะซึ่งคลิปในวันนี้เราจะพาให้ทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับโรค LD กันอย่างเบื้องต้นครับซึ่งข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยก็จะได้มาจากที่ผมเคยเรียนประกาศนียบัตรบัณฑิตการศึกษาพิเศษและการดูแลมาผมก็จะเอาข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยมาประกอบด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอาจจะเอาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโรค LD กันไปก่อนนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าข้อมูลเกี่ยวกับโรค LD เนี่ยผมมีนะแต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดเดี๋ยววันหลังศึกษาอย่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยอัดคลิปบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรค LD อย่างละเอียดกันอีกทีนึงในคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้เนี่ยเอาข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนเพื่อจะทำให้ทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับโรค LD ไปก่อนเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสังเกตได้ว่าลูกของเราลูกศิษย์ของเราเป็นโรค LD ไหมนะผมก็เบื้องต้นประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปมีโอกาสค่อยมาอัดคลิปกันต่อไปครับเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเราไปรู้จักกับโรค LD กันเลยดีกว่าครับโรค LD คืออะไรโรค LD ย่อมาจากชื่อโรคว่า learning disability หรือเราจะเรียกว่า learning disorder ก็ได้ครับชื่อเป็นภาษาไทยของโรคนี้ก็คือชื่อว่าโรคบกพร่องทางการเรียนรู้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเขาใช้ชื่อภาษาไทยหรอกครับเขาก็ใช้ชื่อว่า LD กันทั้งนั้นก็เรียกกันว่า LD กันทั้งนั้นก็ไม่ค่อยมีใครเรียกชื่อโรคนี้เป็นภาษาไทยเท่าไหร่เนาะคืออย่างนี้ครับคือโรค LD เนี่ยก็คือเป็นโรคที่จัดอยู่ในกลุ่มเด็กที่มีความต้องการพิเศษหรือที่เราเรียกว่าเด็กพิเศษนั่นแหละนะแต่ว่ามันต่างกับเด็กกลุ่มอื่นตรงที่ว่าโรค LD เนี่ยจะสังเกตได้ยากมากๆยากที่สุดเลยในบรรดากลุ่มเด็กพิเศษทั้งหมดเพราะว่าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยเขาปกติหมดจะมีเพียงแค่เรื่องของการเรียนรู้ที่ผิดปกติเท่านั้นเองโรค LD เนี่ยเราสามารถแบ่งออกได้เป็นทั้งหมด3ด้านใหญ่ๆด้วยกันก็คือด้านการอ่านสะกดคำด้านการเขียนและด้านการคำนวณคณิตศาสตร์ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันครับนะว่าในแต่ละด้านเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกทีนึงนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดกันก่อนโดยภาพรวมก่อนว่าโรค LD เนี่ยเป็นโรคที่เด็กกลุ่มนี้มีความน่าสงสารอย่างหนึ่งตรงที่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นโรคที่สังเกตได้ยากจะรู้ก็ต่อเมื่ออยู่ในห้องเรียนหนังสืออ่านไม่ออกสะกดคำไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้คำนวณคณิตศาสตร์ไม่ได้ว่าง่ายก็คือคำนวณตัวเลขไม่ได้อะไรครับก็คือคำนวณวิชาเลขไม่ได้อะไรแบบนี้จะรู้ก็ต่อเมื่อเวลานั้นเท่านั้นแต่เวลาอื่นๆเนี่ยแทบจะเหมือนเด็กปกติทุกอย่างเลยมันเลยทำให้เด็กกลุ่มนี้สังเกตได้ยากเด็กกลุ่มนี้หลายๆคนก็เลยมองข้ามไปถูกมองข้ามไปครับเด็กกลุ่มนี้ถูกมองข้ามไปนะหลายๆคนเนี่ยมองข้ามแล้วก็มองว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ขออนุญาตนะครับใช้คำนี้กันเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กกลุ่มที่โง่เป็นเด็กกลุ่มที่ไม่ฉลาดไม่ตั้งใจเรียนหนังสือหรือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นเด็กกลุ่มที่ไม่อยากเรียนหนังสือไม่ตั้งใจเรียนหนังสือไม่มีแพชชั่นในการเรียนก็ได้แล้วแต่คนจะมองซึ่งผลสุดท้ายก็คือทำให้เด็กกลุ่มนี้อาจจะทำให้หลุดจากระบบการศึกษาไปเลยเพราะว่าเขาไม่สามารถเรียนหนังสือได้ตามระบบปกติทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยเขาไม่ได้มีเรื่องของหมดแพชชั่นเขาไม่ได้มีเรื่องของไม่ตั้งใจเรียนหนังสือและเขาก็มีความฉลาดเนาะจริงๆเนี่ยคำว่าโง่เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยจริงๆเนี่ยผมไม่อยากใช้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมพูดเพื่อทำให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเพราะเราหลายๆคนเนี่ยก็มักจะมองว่าเด็ก LD เป็นเด็กแบบนี้แหละผมก็เลยขออนุญาตพูดแล้วกันนะแต่ว่าจริงๆผมจะไม่ใช้เท่าไหร่หรอกคำพูดนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่ผมมองว่าไม่ควรจะพูดเราไม่ควรจะไปมองว่าใครเป็นแบบนั้นนะแต่ว่าผมพูดเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจง่ายๆว่าคนเนี่ยชอบมองว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นแบบนี้นะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมพูดเพื่อทำให้คุณเห็นภาพว่าเด็ก LD เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะด้วยความที่ว่าเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้แค่3ด้านนี้แต่ด้านอื่นๆในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือใช้ชีวิตได้ตามปกติมันก็เลยทำให้สังเกตได้ยากมากเด็กกลุ่มนี้ก็เลยหลุดรอดจากการคัดกรองหรือว่าจากการตรวจสอบจากการดีเทคไปค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอใครที่ปกติเนี่ยทุกอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยเก่งหมดทุกอย่างเลยทำอะไรได้หมดทุกอย่างด้วยตัวเองทุกอย่างนี่คือดูปกติทุกอย่างเลยแต่ว่าเวลาเรียนหนังสือเวลาอ่านสะกดคำเวลาเขียนหรือว่าเวลาคำนวณคณิตศาสตร์มีปัญหาตลอดก็อาจจะต้องสงสัยไว้ได้ครับว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่ม LD ก็ได้ครับโรค LD มีทั้งหมดกี่ประเภทโรค LD เนี่ยมีทั้งหมด3ประเภทครับหรือเราจะเรียกว่า3ด้านก็ได้ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย3ด้านดังต่อไปนี้ครับด้านการอ่านและการสะกดคำสำหรับด้านการอ่านและการสะกดคำนั้นเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการสะกดคำตัวอักษรไม่ได้ทำให้ไม่สามารถอ่านหนังสือได้เช่นรวมเสียงไม่ได้
ผสมเสียงตัวอักษรไม่ได้แยกตัวอักษรได้ยากเช่นตัวอักษรคอควายกับโดเด็กเด็ก LD บางคนแยกตัวอักษร2ตัวนี้ไม่ออกจะมองเห็นเป็นตัวอักษรเดียวกันเด็ก LD ในด้านนี้ถ้าเป็นหนักๆอาจจะถึงขั้นมองตัวอักษรผิดเพี้ยนไปได้เลยเช่นเห็นตัวอักษรกลับหัวหรือว่ากลับด้านเป็นต้นจึงทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือบางคนอาจจะใช้วิธีจำศัพท์เป็นภาพเอาว่าหน้าตาแบบไหนอ่านว่าอะไรไม่ได้เกิดจากการที่อ่านได้เพราะสะกดคำด้านการเขียนสำหรับเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องของการเขียนเนื่องจากว่าสะกดคำไม่ได้ทำให้ไม่สามารถเขียนคำศัพท์ได้ถูกต้องเด็กบางคนอาจจะใช้วิธีจำเป็นภาพแล้วเขียนเอาไม่ได้เกิดจากการสะกดคำเวลาเขียนหนังสือส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาร่วมกับด้านการอ่านและการสะกดคำเพราะเขาอ่านไม่ได้เขาจึงเขียนหนังสือไม่ได้ด้วยด้านคณิตศาสตร์และการคำนวณสำหรับเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการคำนวณในวิชาคณิตศาสตร์ที่ไม่สามารถคำนวณได้ตามช่วงชั้นเรียนของตัวเองในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเพื่อนในวัยเดียวกันสามารถบวกลบคูณหารได้แต่เด็กที่เป็น LD กลุ่มนี้อาจจะทำได้เพียงแค่บวกลบเลขเท่านั้นไม่สามารถคูณหารตัวเลขได้ทั้งนี้ในแต่ละคนอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นครบทั้ง3ด้านอาจจะเป็นเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นครบทั้ง3ด้านเลยก็ได้นอกจากนี้ยังพบว่าเด็ก LD บางคนมีความสับสนในเรื่องของทิศทางแยกซ้ายขวาไม่ได้หรือว่าแยกซ้ายขวาได้ไม่ดีอีกด้วยและสุดท้ายโรค LD สามารถเป็นได้กับทุกเชื้อชาติและทุกภาษาครับคนที่วินิจฉัยว่าเป็นโรค LD ไหมนะครับก็คือแพทย์เท่านั้นนะคนอื่นวินิจฉัยไม่ได้นะครับสำหรับเกณฑ์การวินิจฉัยว่าเป็นโรค LD ไหมนะครับจะรู้เมื่อตอนอายุประมาณ 7-8 ขวบก็คือป .1 ถึงป .2 เกรด1เกรด2เพราะว่าตัวเรื่องของแบบคัดกรอง LD เนี่ยจะมีในช่วงชั้นประมาณนั้นนะแต่ว่ามันอาจจะมีทรายบางอย่างที่บอกตั้งแต่อนุบาลแล้วว่าเด็กคนนี้อาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็น LD ได้ส่วนเกณฑ์วินิจฉัยของ LD เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2อย่างใหญ่ๆก็คือ 1. IQ ต้องปกติ 2. มีการเรียนรู้ที่ต่ำกว่า2ชั้นเรียนขึ้นไปหมายความว่ายังไงผมอธิบายให้ฟังนะครับก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของ IQ ก่อนนะ IQ ต้องปกติครับ LD เพราะว่าถ้า IQ ต่ำกว่าปกติมันจะกลายเป็นเด็กกลุ่มอื่นแทนเช่นถ้า IQ อยู่ในช่วงประมาณ70ถึง89มันจะกลายเป็นกลุ่มเรียนรู้ช้าหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม slow learner ถ้าเกิด IQ ต่ำกว่า69จะกลายเป็นเด็กกลุ่ม MR นะครับเด็กกลุ่มบกพร่องทางสติปัญญาจะกลายเป็นเด็กกลุ่มนั้นแทนซึ่งเด็กกลุ่มพวกนี้มีการเรียนรู้ที่ช้าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไม่ได้เรียนรู้ช้าเพียงแค่3ด้านของ LD แต่เรียนรู้ช้าในทุกๆด้านเลยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วมันจึงไม่ถือว่าเป็นเด็กกลุ่ม LD นะครับส่วนเรื่องของการเรียนรู้ที่ต่ำกว่า2ช่วงชั้นเรียนก็คือหมายความว่าอาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งใน3ด้านนี้หรือทุกด้านเลยก็ได้เนี่ยที่มีการเรียนรู้ที่ต่ำกว่า2ชั้นเรียนผมยกตัวอย่างเช่นตัวเนี่ยอยู่ชั้นป .5 แต่ว่ามีความสามารถในการอ่านและสะกดคำเท่ากับเด็กป .3 ซึ่งมันก็คือต่ำกว่า2ช่วงชั้นเรียนหมายความว่ายังไงหมายความว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถในการอ่านเพียงแค่เท่ากับระดับชั้นป .3 เองแต่ว่าทั้งที่จริงตัวเขาเนี่ยอายุเขาเนี่ยคืออยู่ระดับชั้นป .5 แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเด็กคนนี้ก็จะจัดว่าเป็นเด็ก LD ก็คือมีการเรียนรู้ที่ต่ำกว่า2ชั้นเรียนขึ้นไปอาจจะเป็นตัวอยู่ป .5 แล้วความสามารถเท่ากับเด็กป .3 ป .2 ป .1 อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่อะไรอย่างนี้นะนี่ก็คือเกณฑ์หลักๆของการวินิจฉัยว่าเป็นโรค LD ไหมนะครับส่วนเรื่องของยานั้นไม่มีนะครับเพราะว่าไม่มียาที่รักษาโรค LD แต่ว่าอาจจะต้องเกิดจากการฝึกซ้ำบ่อยๆอย่างเดียวเนาะแล้วก็อาจจะต้องเกิดจากการที่ใช้เครื่องมือบางอย่างที่ช่วยเหลือเขาเนาะโดยที่เราจะต้องสอนเด็กเนี่ยตามความสามารถของเด็กเช่นเด็กเนี่ยอายุ11ตามความสามารถของเด็กเนี่ยมีแค่ชั้นป .3 ทั้งที่จริงตัวเด็กอยู่ป .5 แล้วอายุ11อยู่ป .5 แล้วแต่ว่าความสามารถของเด็กเท่ากับชั้นป .3 เราก็ต้องสอนเด็กที่ระดับชั้นป .3 ไปนะครับต้องสอนตามความสามารถของเด็กไปเด็กได้แค่ป .3 ก็ต้องสอนป .3 ไปถ้าเกิดว่าเด็กเรียนกับคนปกติทั่วไปไม่ได้เราก็ต้อง IEP ครับก็ต้อง individual นะก็ต้องเรียนเป็นแผนเฉพาะบุคคลไปอีกทีนึงเนาะซึ่ง LD เนี่ยอาจจะต้องเรียนจากภาษาแม่ก่อนนะจะง่ายกว่าคือถ้าเกิดว่าเราไปเรียน2ภาษาพร้อมกันเลยเช่นไทยกับอังกฤษพร้อมกันแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็ก LD ซึ่งเด็ก LD เนี่ยจะต้องเรียนจากภาษาแม่ก่อนครับภาษาแม่เป็นภาษาไทยก็เรียนจากภาษาไทยก่อนภาษาแม่เป็นภาษาอังกฤษก็เรียนจากภาษาอังกฤษก่อนเนาะซึ่งบางคนเนี่ยกลายเป็นว่าภาษาแม่เขาเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาปรากฏว่าพอเรียนไปเรียนมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าได้ภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยไม่ได้ก็มีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาษาอังกฤษมันง่ายกว่าภาษาไทยอะไรแบบนี้ก็มีนะแล้วแต่คนแต่บางคนก็ได้ไทยมากกว่าอังกฤษอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าสามารถเรียน2ภาษาได้เหมือนกันแค่ว่าอย่าเรียนพร้อมกันให้เรียนจากภาษาแม่ก่อนแล้วค่อยไปภาษาที่2ครับเนาะก็อาจจะเป็นอีกสิ่งนึงที่ฝากไว้ครับทีนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของการสอนการช่วยเหลือเด็ก LD เนี่ยก็สำหรับเรื่องของการอ่านและสะกดคำเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาครูการศึกษาพิเศษนะเพราะมันอาจจะต้องใช้เทคนิคพิเศษและใช้เครื่องมือในการเข้ามาช่วยในการทำให้อ่านสะกดคำนะครับเช่นอาจจะใช้
สัญลักษณ์ใช้ภาพประกอบใช้สีเข้ามาช่วยเพื่อทำให้เด็กเนี่ยอ่านและสะกดคำได้ง่ายขึ้นและอาจจะต้องทำซ้ำบ่อยๆนะส่วนเรื่องของคณิตศาสตร์การคำนวณเนี่ยอาจจะต้องสอนเป็นรูปธรรมแทนนะครับเช่น2 บวก 3เท่ากับเท่าไหร่เด็กไม่สามารถตอบได้อาจจะแบ่งเป็นเอาลูกแก้วขึ้นมา2ลูกกลุ่มหนึ่งลูกแก้วอีกกลุ่มหนึ่ง3ลูกกลุ่มหนึ่งแล้วเอาลูกแก้ว2กลุ่มนี้มารวมกันแล้วให้เด็กนับว่าเป็นเท่าไหร่2 บวก 3ก็กลายเป็น5ใช่ไหมอะไรแบบนี้ก็คือใช้วิธีสอนเป็นรูปธรรมแทนนะให้เด็กเห็นภาพที่ชัดเจนเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการตีความหรือว่าการที่จะเข้าใจตัวเลขอะไรพวกนี้ได้นะครับก็คือทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องการคำนวณได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับสื่อใหม่ให้เป็นรูปธรรมแทนนะในเรื่องของคณิตศาสตร์ครับสุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่า LD ต่อให้รักษาดีแค่ไหนก็ยังมีภาวะนี้ติดตัวไปตลอดครับว่าง่ายก็คือเขาจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งชีวิตต่อให้เรารักษาเขาดีแค่ไหนก็ตามเขาก็จะมีภาวะเนี้ยที่ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้ได้ช้ากว่าคนปกติอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าเด็กมีความจำเป็นแค่ไหนใช้แค่นั้นพอเด็กมีความจำเป็นต้องใช้ชีวิตแค่ไหนเราก็สอนเท่านั้นพอคือเราไม่ต้องไปสอนวิเศษหรือว่าสอนอะไรที่มันเกินเลยความสามารถเขามากเขามีความสามารถแค่ไหนและเขาใช้แค่ไหนเราก็สอนเท่านั้นพอครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและมีความสุขเนาะผมจึงมองแบบนั้นมากกว่านะอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการอ่านและสะกดคำแบบนี้คือเด็ก LD เนี่ยต่อให้เราสอนเช่นคำนี้เขาอ่านไม่ออกเราสอนจนกระทั่งเขาอ่านออกปุ๊บเขาสะกดได้ปุ๊บเขาเจอคำใหม่ๆแปลกๆที่เขาไม่รู้จักเขาก็อาจจะอ่านและสะกดไม่ได้อยู่ดีถ้าเจอแบบนั้นขึ้นมาก็เครื่องมือช่วยครับปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเยอะแยะไปหมดก็มีเครื่องมือที่ช่วยเต็มไปหมดหรือว่าถ้ามันไม่ได้ซีเรียสจริงๆก็ให้คนอื่นช่วยอ่านให้ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าสุดท้ายเนี่ยสอนเท่าที่เด็กมีความสามารถเด็กได้แค่ไหนสอนเท่านั้นและเราตั้งเป้าไว้แบบนี้ดีกว่า1สอนตามความสามารถของเด็ก2สอนเท่าที่เด็กจำเป็นต้องใช้2อย่างนี้เท่านั้นเองครับผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเด็กไม่สามารถเรียนร่วมกับคนปกติได้ในห้องชั้นเรียนทั่วๆไปตามระดับชั้นเนี่ยเราก็ IEP เอาละกันเนาะเพื่อที่จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยมีความสุขในการเรียนหนังสือนะเรียนอย่างที่เหมาะสมกับเด็กเรียนอย่างเหมาะสมในช่วงวัยของเขาตามความสามารถของเขาอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกไว้แล้วกันนะครับสำหรับโรค LD เนาะสุดท้ายผมมองว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจและรู้จักวิธีสังเกตเด็กที่เป็น LD ได้มากขึ้นนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ